วันนี้ผมอยากจะเล่าเรื่องประสบการณ์เกี่ยวกับการศึกษาให้ฟังมันอาจจะต่างจากที่หลายๆคนคาดหวังแต่ก่อนผมก็รู้สึกเหมือนคนทั่วไปว่าการศึกษาคือสิ่งที่จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นการศึกษาคือสิ่งที่จะทำให้เราก้าวไปสู่ความสำเร็จในชีวิตได้ผมเคยรู้สึกอย่างนั้นแล้วก็เคยพยายามที่จะต่อสู้เพื่อที่จะประสบผลสำเร็จโดยการพยายามเรียนให้มากที่สุดแต่สิ่งที่ผมเห็นกลับตรงกันข้ามนักเรียนรุ่นเดียวกับผมที่เรียนชั้นประถมมาด้วยกัน60 กว่าคนคนที่เรียนเก่งที่สุดตอนนี้คือเป็นข้าราชการคนหนึ่งที่มีแต่หนี้สินหลายๆคนในห้องผมเนี่ยพ่อแม่ต้องขายควายทั้งฝูงเพื่อส่งลูกเรียนบางคนต้องขายที่นาเพื่อส่งลูกเรียนแล้วเป็นหนี้แล้วพอจบออกมาคนเหล่านี้แม้จะได้งานแต่เขาก็ไม่มีปัญญาที่จะซื้อที่นาคืนให้พ่อแม่ได้เขาคือลูกจ้างราคาถูกที่จะต้องหาเลี้ยงชีวิตด้วยความยากลำบากต่อไปมันทำให้ผมรู้สึกว่าการศึกษาสำหรับคนจนเนี่ยเหมือนกับการพนันเหมือนมากแล้วตอนนี้ผมก็เริ่มเห็นคนจำนวนมากที่ต้องต่อสู้กับเสือกกระสนทำงานมากกว่า10 ปีเพื่อส่งลูกเรียนเขาสละเวลาของชีวิตมากกว่า10 ปีเพื่อส่งลูกเรียนพอจบออกมาลูกก็หางานทำไม่ได้หรือหางานทำได้ก็เป็นได้แค่แรงงานราคาถูกในมุมมองของคนจนรู้สึกว่าการศึกษาเนี่ยทำร้ายเรามากทีเดียวเราเรียนเยอะมากแต่สิ่งที่เรามาใช้ในชีวิตกลับไม่ใช่สิ่งที่เราเรียนทำไมเราต้องสูญเสียเวลาอันมีค่าของชีวิตเกือบ20 ปีใช้เงินเป็นล้านเพื่อที่จะเรียนสิ่งที่เราจะไม่ได้ใช้ผมจำได้ว่าผมเกลียดคณิตศาสตร์มากแต่ผมก้มหน้าก้มตาเรียนไซน์คอสแทนเรียนพายอาร์กำลังสองแล้ววันเนี้ยผมยังไม่เห็นใครเลยในชีวิตที่ถอดสแควร์รูทในชีวิตมีคนจำนวนมากรุ่นผมเนี่ยเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่ป.1 จนถึงปริญญาตรีรุ่นผม60 คนไม่มีใครพูดภาษาอังกฤษสักคนมีแต่ผมพอพูดได้งูปลาใจก็พูดได้ในเมื่อครูสอนยังพูดไม่ได้แล้วเราเรียนทำไมอ่ะแล้วเสียเวลาอันมีค่าของชีวิตไปอย่างน่าเสียดายอันนี้ชีวิตของคนมีค่ามากเวลาทุกนาทีมันเป็นยิ่งใหญ่มากแต่เรากลับทำให้มันสูญเปล่าไปอย่างไร้ประโยชน์มากพอผมมีลูกขึ้นมาเนี่ยผมเริ่มคิดถึงเรื่องการศึกษามากขึ้นว่าจริงๆแล้วการศึกษาคืออะไรผมเห็น2 ด้านผมเห็น2 อย่างที่การศึกษานำออกจากชีวิตของเราอย่างแรกคือความรักความรักเกิดจากความใกล้ชิดความผูกพันการร่วมทุกข์ร่วมสุขแต่พอเราไปเข้าโรงเรียนเนี่ยความรักหายไปเพราะว่าความผูกพันมันหายไปใช่ไหมจำได้ไหมว่าวันที่เศร้าโศกที่สุดในชีวิตก็คือวันที่พ่อแม่ไปส่งลูกไปโรงเรียนวันแรกครับเป็นอย่างนี้แหละครับทำไมเราต้องเริ่มต้นชีวิตของเด็กคนหนึ่งด้วยความเศร้าในเมื่อโลกนี้มันสนุกมากมันทำให้อะไรสนุกสนานได้หลายอย่างแต่เราทำไมต้องบังคับให้ลูกเศร้าตั้งแต่แรกเราทำไมต้องฝึกให้เด็กเครียดและกลุ้มต้องเรียนสิ่งที่เขาไม่อยากเรียนผมจำได้ว่าตอนเป็นเด็กคอมมิวนิสต์กำลังยึดครองเขมรลาวและเวียดนามข่าวที่กระพือออกมาในหมู่บ้านก็คือถ้าเราเป็นคอมมิวนิสต์เขาจะจับเด็กเนี่ย
เข้าไปค่ายล้างสมองแล้วเอาพ่อแม่ไปลากไถแทนควายทำงานหนักแล้วให้พ่อแม่เนี่ยกินข้าววันละ1 กระป๋องผมกลัวมากแอบไปนั่งร้องไห้คนเดียวอยู่บ่อยมากเลยคิดถึงเรื่องนี้ทีไรร้องไห้ทุกทีเพราะอะไรเพราะผมรักพ่อแม่มากผมไม่อยากจะถูกพรากจากพ่อแม่ไปแต่วันนี้เหตุการณ์ที่ผมกลัวที่สุดกลับเป็นเรื่องปกติในชีวิตของคนทุกคนอันนี้คือสิ่งที่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมสิ่งที่ผมเคยกลัวมันถึงเป็นเรื่องปกติทำไมเราต้องพรากลูกออกจากพ่อแม่ความรักไม่ใช่สัญชาตญาณอย่างเดียวมันคือมรดกชีวิตที่ถูกพัฒนาและส่งต่อมาไม่รู้กี่ชั่วโคตรจนมาถึงรุ่นเราแต่พอรุ่นเราไม่ได้ส่งต่อมรดกชีวิตอันล้ำค่านี้ให้ลูกโดยการเราตัดขาดลูกออกจากพ่อแม่เพื่อไม่ให้มีความผูกพันกันเพื่อให้ทุกคนไม่มีความเกี่ยวข้องกันแล้วเราจะโดดเดี่ยวที่สุดเหงาที่สุดอันนี้คือสิ่งแรกที่ผมเห็นว่ามันหายไปจากชีวิตโดยการศึกษาทำมันหายไปอันที่สองคือจินตนาการจินตนาการคือสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคนมันจะเกิดขึ้นได้ง่ายที่สุดในช่วงที่อายุไม่เกิน10 ปีช่วงนี้เป็นช่วงที่สมองกำลังว่างเปล่าเด็กๆก็จะเริ่มจินตนาการการเล่นกับทรายการเล่นกับดินดึงใบไม้มาเล่นเอากิ่งไม้มาทำเป็นนั่นเป็นนี่นั่นคือการพัฒนาจินตนาการที่ยิ่งใหญ่มากพอโตขึ้นคนจะจินตนาการได้น้อยลงเพราะเราอัดข้อมูลไปในเต็มสมองเกินไปฉะนั้นเราจะจินตนาการไม่ได้เราคิดทำได้แค่ลอกเลียนหรือก๊อปปี้ความคิดของคนอื่นดูอย่างเมืองไทยเวลาเราจะพัฒนาอะไรสักอย่างพัฒนาการเลือกตั้งพัฒนาประชาธิปไตยพัฒนานั่นพัฒนานี่ข้าราชการและนักการเมืองต้องไปดูงานต่างประเทศไปทำไมไปลอกเรียนครับไปลอกเรียนเขามาเพราะตัวเองคิดไม่เป็นเพราะเราไม่ได้สร้างสรรค์จินตนาการให้มันมีชีวิตต่อไปเด็กจะจินตนาการได้ในช่วงที่อายุยังไม่เกิน10 ปีฉะนั้นช่วงนี้ไม่ควรจะให้เด็กเรียนหนังสือครับเด็กจะต้องสนุกจะต้องเล่นจะต้องสัมผัสกับความสุขสัมผัสกับอิสรภาพสัมผัสกับจินตนาการที่เขาสามารถที่จะทำอะไรก็ได้นั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดแต่พอเราส่งลูกเข้าโรงเรียนอายุ3 ปีอนุบาลบังคับให้เรียนพิเศษเรียนนั่นเรียนนี่กระเป๋านี่หนักกว่ากระเป๋าผู้ใหญ่อีกเราบังคับให้เด็กเครียดและกลุ้มตั้งแต่อายุยังน้อยเขาเริ่มล่วงโรยโดยที่ยังไม่ได้บานครับทำไมเราทำร้ายเด็กขนาดนั้นเรียนมากๆแล้วเขาเก่งขึ้นไหมครับเก่งขึ้นไหมเราดูสิเมืองไทยมีมหาวิทยาลัยเต็มบ้านมีนักเรียนจบมหาศาลแค่น้ำท่วมกรุงเทพกลายเป็นปัญหาใหญ่น้ำท่วมมันเป็นเรื่องธรรมดามาไม่รู้กี่ชั่วโคตรแต่วันนี้น้ำท่วมกลายเป็นปัญหาแล้วน้ำท่วมคนไม่มีน้ำกินต้องซื้อน้ำขวดมาดื่มนี่คือวิกฤตทางความคิดนี่คือวิกฤตทางการศึกษาที่เราไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้เราเรียนไปทำไมเรียนเพื่อที่จะให้เรื่องธรรมดากลายเป็นปัญหาเวลาเด็กจินตนาการไม่ได้มันจะเครียดและกลุ้มแล้วก็เบลอครับโตขึ้นก็คุ้นเคยกับความเครียดความกลุ้มชีวิตก็เป็นอย่างนี้แหละเกิดขึ้นมาต้องทำงานหาเงินใช้เงินหาเงินใช้เงินมีแค่นี้ไม่มีอะไรมากกว่านี้หรอกคนก็ไม่คิดเพราะวัตถุประสงค์หลักของโรงเรียนในปัจจุบันเนี่ยก็คือสอนอยู่3 อย่างฝึกให้คนเชื่อฟังทำตามและห้ามคิดต่างมีแค่นี้ครับฝึกยังไงทุกคนต้องแต่งตัวเหมือนกันตัดผมเหมือนกันทำข้อสอบก็ต้องตอบคำตอบเดียวกันห้ามคิดนะครับมีข้อให้เลือกแค่4 ข้อกขอคอและงอคิดไม่ได้ห้ามคิด
พอจบออกมาเราก็เลยคิดไม่เป็นเราก็เลยได้แต่เชื่อฟังและทำตามมันก็เลยกลายเป็นปัญหาสังคมจบปริญญามามีความรู้มากแต่ตกงานมีความรู้ตกงานได้ยังไงหมายความว่าสิ่งที่เราเรียนมามันไร้สาระมากไม่มีประโยชน์มากใช่ไหมมองดูสิ่งที่เราเรียนสิทุกอย่างไกลจากตัวเราทั้งหมดเรียนโลกดวงจันทร์เรียนประธานาธิบดีของประเทศนั้นประเทศนี้เรียนเรื่องหินแกรนิตหินลิกไนท์หินนั่นหินนี่แต่ตัวเองไม่เคยเรียนเลยอ่ะเรียนจบมาก่อไฟหุงข้าวไม่เป็นไม่รู้ว่าผักอะไรมันกินได้เวลาป่วยมาบอกว่าต้องไปหาหมอนะหมองานล้นมือแทบจะใจขาดแล้วร่างกายเรามันเจ็บป่วยทำไมเราไม่เรียนรู้ที่จะดูแลตัวเองทำไมการศึกษาไม่สอนเราสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเราไม่เรียนรู้เลยเราไปเรียนรู้กัมมันตภาพรังสียูเรเนียมแต่ผงชูรสเรากินทุกวันนี่มีใครรู้ไหมมันคืออะไรอ่ะใช่ไหมอันนี้แหละที่ทำให้ผมรู้สึกว่าระบบการศึกษาเนี่ยสร้างความเสียหายให้กับชีวิตคนมหาศาลมากคนจำนวนมากต้องสูญเสียโอกาสของชีวิตไปอย่างน่าเสียดายแล้วก็มันทำให้ผมคิดถึงลูกมากลูกผมกำลังจะเกิดมาเนี่ยผมไม่อยากจะให้ลูกเป็นเหมือนคนอื่นๆเพราะผมมองเห็นคนเข้าโรงเรียนเดินเข้าโรงเรียนเนี่ยผมรู้สึกเหมือนกับเด็กๆกำลังเดินเข้าโรงงานเพื่อที่จะถูกแปรรูปออกมาเป็นผลผลิตทางอุตสาหกรรมคือผลิตออกมาให้มีมาตรฐานเดียวกันคือเป็นทาสที่ดีในระบบธุรกิจฉะนั้นพอมีลูกขึ้นมาผมก็เลยคิดถึงว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่มนุษย์จะต้องเรียนคือความสามารถในการพึ่งตนเองอย่างน้อยๆปัจจัย4คือเรื่องอาหารเรื่องที่อยู่อาศัยข้าวของเครื่องใช้และการรักษาโรคนี่คือรากเหง้าของชีวิตที่ทุกคนจะต้องเรียนถ้ารากฐานดีเนี่ยเราจะไม่กลัวเราจะมั่นใจเราจะมีชีวิตอยู่บนโลกได้อย่างภาคภูมิใจแต่การศึกษาตัดรากเราออกทั้งหมดเลยไม่มีใครได้เรียนปัจจัย4เลยฉะนั้นเราจึงกลัวมากทุกครั้งที่จบมหาวิทยาลัยคนจึงรู้สึกว่าไม่ได้เรียนอะไรเลยวะไม่รู้เรื่องอะไรเลยใช่ไหมแล้วเราจะรู้สึกกลัวและเคว้งคว้างมากฉะนั้นเวลาเรารู้สึกไม่มั่นคงรู้สึกกลัวเนี่ยมันจะบอกว่าถ้าคุณต้องการความมั่นคงคุณต้องมีเงินใช่ไหมฉะนั้นถ้าคุณต้องการเงินคุณต้องทำงานหนักนั่นก็คือการใช้ชีวิตทั้งชีวิตเพื่อทำงานฉะนั้นพอผมมีลูกขึ้นมาผมก็เลยคิดถึงการศึกษาทางเลือกก็เลยพอดีเมืองไทยมีกฎหมายให้ทำโฮมสกูลได้เราก็เลยมาทำโฮมสกูลกันซึ่งขั้นตอนก็ไม่ได้ยากเขาก็ไปติดต่อที่การศึกษาเขตแล้วก็เขาก็จะให้เรามาทำหลักสูตรเราก็มาเขียนหลักสูตรเราก็ส่งเขาถ้าเขาอนุมัติแล้วเราก็มาสอนเองหลักสูตรเขียนให้กระทรวงศึกษาพอใจยังไงก็ได้เขียนไปเถอะครับแต่เวลาสอนเราสอนต่างกันอย่างผมสอนเด็กสอนลูกเนี่ยให้ลูกปลูกผักแปลงเดียวเรียนทั้งคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์เรียนทั้งการอาชีพและเทคโนโลยีจบครับเราสอนลูกวันหนึ่งไม่ถึง2 ชั่วโมงที่สอนนั่งสอนกันจริงคือภาษาไทยภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์เท่านั้นเองที่เหลือมันอยู่ในชีวิตประจำวันทำไมเราต้องสอนหลายๆอย่างเด็กมันเรียนรู้ได้เองลูกผมอายุ9 ปีออกเรือนแล้วนะครับสร้างบ้านอยู่เองได้แล้ว9 ปีผมจำได้ว่าตั้งแต่เกิดมานี่ซื้อของเล่นให้ลูกไม่ถึง10 ครั้งครับเขาไม่ค่อยได้ต้องการของเล่นเพราะเขาหาของเล่นในสวนได้แล้วถ้าเขาอยากได้อะไรเขาจะหาเงินเองเขาเคยทำขนมขายเพื่อหาเงินซื้อเลโก้เคยทำไฟฉายจากแบตเตอรี่ถ่านโทรศัพท์เก่าขายอันละ150เพื่อหาเงินซื้อเลโก้อันนี้คือสิ่งที่ลูกทำซึ่งพ่อแม่แทบจะไม่ได้จ่ายเงินให้ลูกเลยผมรู้สึกว่ามันง่ายมากแล้วเราก็เห็นว่าลูกอายุ11 ปีปีนี้เขาเริ่มเรียนรู้ด้วยตัวเองสูงมากเขาเริ่มออกแบบบ้านเองได้เริ่มทำอะไรต่างๆเองได้
ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามันน่าสนใจมากเราก็เลยสอนในเรื่องของปัจจัย4เป็นหลักให้ลูกพึ่งตนเองได้ถ้าลูกพึ่งตนเองได้พ่อแม่ตายโดยไม่ต้องห่วงครับยังไงเขาก็อยู่ได้ใช่ไหมเรามีเพื่อนเยอะมากครับตอนนี้มีตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือน้องต้นกล้าอายุ13 ปีบางปีเนี่ยตอนเขาอายุ12 ปีเนี่ยเขาก็ทำโฮมสคูลมาตั้งแต่แรกนะครับงานหลักของเขาวิชาหลักของเขาคือการเลี้ยงเป็ดพ่อทำนาลูกเลี้ยงเป็ดเป็นวิชาหนึ่งที่มีทุกวิชาอยู่ในนั้น2 ปีที่แล้วเขาไปเที่ยวอเมริกากับลูกผมโดยไม่ได้ขอเงินพ่อเลยแม้แต่บาทเดียว60,000 กว่าบาทค่าเดินทางค่าอะไรต่างๆเนี่ยเก็บจากไข่เป็ดครับฉะนั้นการศึกษาไม่ควรจะเป็นเรื่องยากไม่ควรจะเป็นภาระการศึกษาจะต้องง่ายและสนุกไม่ใช่เครียดและกลุ้มการศึกษาไม่ควรจะเป็นภาระให้ทั้งพ่อแม่และตัวเองไม่ควรจะเป็นภาระให้รัฐบาลเด็กเรียนอะไรมันต้องใช้อันนั้นให้เลี้ยงชีพได้ด้วยนั่นคือการศึกษาที่จะทำให้เกิดความยั่งยืนมีชีวิตอยู่ได้อย่างภาคภูมิใจการศึกษาในปัจจุบันเราต้องพึ่งพิงอะไรทุกอย่างทั้งหมดเลยฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยถ้าเรามีสิทธิ์ที่จะออกแบบการศึกษาเองผมว่าเราจะเกิดมหัศจรรย์ทางความคิดเกิดความหลากหลายเกิดความมั่นคงยั่งยืนทางความคิดอย่างน่าทึ่งแต่ปัจจุบันนี้การศึกษาถูกรวมศูนย์อยู่ในกระทรวงศึกษาอย่างเดียวพยายามที่จะให้คนคิดเหมือนกันการคิดเหมือนกันทำเหมือนกันนั่นคือการก้าวไปสู่ความล่มสลายความแตกต่างคือความมั่นคงความแตกต่างคือความยั่งยืนความแตกต่างคือความสวยงามครับฉะนั้นการศึกษาควรจะออกนอกจากการครอบงำของกระทรวงศึกษาหรือรัฐบาลควรจะเป็นสิทธิของชุมชนชุมชนต้องออกแบบการศึกษาเองเพื่อตอบสนองสิ่งที่เขาต้องการไม่ใช่ว่าจะมาออกแบบให้เขาไปเป็นทาสของระบบอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันผมจึงอยากจะชักชวนให้พวกเราเริ่มคิดใหม่ว่าวันนี้เราจะยังทำร้ายลูกเราอีกต่อไปเหรอหรือเราจะหาทางเลือกให้ลูกเราขอบคุณมากครับ